เด็กยังมีลมหายใจแต่ดวงวิญญาณของเขาถูกขังไว้ด้วยเวทต้องห้าม49ชีวิตถูกใช้เป็นเครื่องสังเวยหากไม่มีผู้ใดหยุดมันใครจะช่วยเด็กเหล่านี้ตำนานศรัทธานาจา EP 16 สะพานเลือดแห่งศรัทธากลางหุบเขาที่ไร้ชื่อแห่งหนึ่งมีสะพานหินโบราณทอดยาวเชื่อมสองฝั่งผาแต่บัดนี้มันไม่ใช่เพียงเส้นทางของผู้คนอีกต่อไปสะพานแห่งนี้กลายเป็นศูนย์กลางของพลังมืดที่แผ่ไออาคมไปทั่วหุบเขาค่ายันโลหิตตั้งอยู่เหนือสะพานนั้นม่านยันสีเลือดเคลื่อนไหวลอยวนอยู่กลางอากาศผ้ายันสีแดงเต็มไปด้วยอักขระโลหิตลอยหมุนเวียนอย่างไร้ทิศผู้ใดไม่มีตะกรุดอาคมเฉพาะทางหากก้าวเข้าไปในเขตสะพานจะถูกคำสาปของค่ายกลทำให้คุ้มคลั่งหัวเราะร้องไห้สลับกันเสียสติประสาทหลอนและสิ้นใจในที่สุดหมาอี้เฉิงนักพจน์ชั่วผู้สร้างค่ายเวทนี้คือหมาอี้เฉิงนักพจน์ชั่วผู้หันหลังให้สวรรค์ชายร่างผอมสูงใบหน้าซีดขาวดวงตาปูดโปนริมฝีปากแห้งแตกเขาสวมชุดคลุมลายกิ้งก่าสีแดงเหลืองและส้มในมือถือผู้กันและกระดาษยันเขาใช้โลหิตมนุษย์วาดอักขระโดยไม่ต้องเตรียมการใดๆสร้างค่ายเวทนี้เพื่อปลุกจอมมารใต้พิภพให้ฟื้นคืนชีพหวังแลกพลังอาคมดำเพื่อครอบครอง3 ภพครอบงำเทพมนุษย์และปีศาจใต้สะพานแห่งความมืดใต้สะพานแห่งนี้ชายชะกัน108 คนถูกจับมาจองจำขณะเดียวกันดวงวิญญาณของเด็กชาย49 ดวงถูกดูดออกจากห้วงความฝันเด็กเหล่านั้นยังคงนอนหลับไม่ตื่นเพราะวิญญาณถูกขังไว้ในยันเวทเว่ยซานมนุษย์ผู้ยังไม่สิ้นศรัทธามีเพียงชายคนหนึ่งที่ยอมจำนนต่อคำขู่ของหมาอี้เฉิงเขาชื่อเว่ยซานอดีตทหารฝ่ายธรรมะเขาได้รับตะกรุดอาคมเฉพาะเพื่อผ่านค่ายยันโดยไม่ต้องคำสาปหน้าที่ของเขาคือส่งอาหารให้เฉลยเพื่อให้พวกเขายังมีชีวิตอยู่จนถึงวันพิธีหม้อข้าวต้มในมือของเว่ยซานคือหม้อดินใบหนึ่งข้าวต้มขาวน้ำมากข้าวน้อยใส่ผักกวางตุ้งหั่นเป็นชิ้นเล็กๆและเกลือเล็กน้อยกินแล้วไม่อิ่มไม่มีแรงหนีแต่ยังไม่ตายเพียงพอให้ใช้ร่างในพิธีกรรมมืดของนักพจน์ชั่วเช้าวันนั้นเว่ยซานวางหม้อลงอย่างเงียบๆข้างชายชะกันคนหนึ่งแล้วกระซิบเบาๆว่าวันนี้ข้าใส่ผักเพิ่มให้นิดนึงถ้ายังกินไหวคืนนี้อาจฝันถึงบ้านอีกสักครั้งก็ได้เขาก้มหน้าอย่างเหนื่อยล้าแต่ในใจของเขาเงียบเรียกหาฟ้าแม่ทัพนาจาหากท่านยังอยู่โปรดได้ยินเสียงของข้าด้วยเถิดการพบกันในเงาไฟคืนนั้นล้อไฟหมุนแผ่วเบาอยู่เหนือยอดเขา
นอกค่ายยันนาจาลอบเข้ามาอย่างเงียบงันนอกเต็นท์ที่ตั้งค่ายในยามนั้นมีเพียงเขาและเว่ยซานที่พบกันเว่ยซางเบิกตาโพรงน้ำตาลื้อข้าไม่ฝันท่านแม่ทัพนาจายิ้มบางๆเว่ยซานรีบบอกทุกอย่างที่รู้หมาอี้เฉิงหวังใช้ดวงวิญญาณเด็กและโลหิตชายชะกันปลุกจอมมารใต้พิภพขอพลังทองสามภพทำลายกฎแห่งฟ้าและบงการเทพเซียนมนุษย์และปีศาจคำสั่งจากเจียงจีหยารุ่งเช้าเจียงจีหยารอการกลับมาของนาจาเมื่อแม่ทัพหนุ่มเดินมาถึงเต็นท์บัญชาเขาก้มศีรษะและรายงานโดยละเอียดเจียงจีหยานาจาเจ้าจงบุกเดี่ยวทำลายค่ายยันโลหิตให้พินาศเจ้าจงสำแดงเดชในนามแห่งฟ้าและนำชัยชนะกลับมานาจาคุกเข่ารับคำบัญชาแล้วลุกขึ้นยืนอย่างสง่างามนาจาบุกเดี่ยวล้อไฟใต้เท้าหมุนแผ่วเสียงลมพัดสะบัดชายผ้าคลุมนาจาไม่พูดอะไรเพียงพยักหน้าแล้วร่างของเขาก็เหาะทะยานขึ้นสู่ฟ้ามุ่งหน้าสู่ค่ายยันโลหิตการเย้ยหยันของฝ่ายอธรรมเสียงหัวเราะดังก้องจากฝ่ายอธรรมเฮ้ยแค่เจ้าคนเดียวจะฝ่าค่ายเราได้เหรอนาจาโกรธไม่ตอบเขาคำรามก้องดังก้องราวฟ้าผ่าพวกเจ้าอาหังการจงมองข้าให้เต็มตาก่อนจะไม่มีโอกาสอีกต่อไปสามเสียนหกกรเปลวไฟพวยพุ่งรอบกายล้อไฟหมุนดังพายุนาจาแปลงร่างเป็นสามเสียนหกกรชุดเกราะเปล่งแสงวาววับกลางค่ายเวทอาวุธศักดิ์สิทธิ์ทั้งหกเริ่มสำแดงเดชห่วงจักรวาลขว้างตัดธงศึกกลางอากาศหอกเพลิงแทงกลางสะพานเกิดแนวเพลิงผ้าแพแดงพุ่งพันศัตรูกลางอากาศแล้วฟาดลงพื้นกระบองทองฟาดผู้ล่ามมนจนเลือดดาบเพลิงตวัดอาคมให้แตกละเอียดหอกลมแทงรัวเกิดพายุซัดศัตรูปิวกระเซาะกระเซิงเสียงอาธรรมตะโกนลั่นแย่แล้วนาจาแปลงร่างเป็นสามเสียนหกกรแล้วนาจาตะโกนก้องวันนี้จะไม่มีปีศาจหน้าไหนหนีออกจากค่ายนี้ได้อีกพวกเจ้าจงดับสูญไปพร้อมกับอาคมต่ำช้าเสียเถิดการชำระล้างเพลิงโลกันพวยพุ่งจากปากกวาดล้างแนวลบอย่างโมโหลานยันเวท49 ใบที่กักขังวิญญาณเด็กมอดไหม้ดวงวิญญาณกลับคืนสู่ร่างเด็กที่เคยนอนหลับลืมตาตื่นอีกครั้งค่ายเวทพังทลายหมาอี้เฉิงหนีอย่างรนลานผู้กันหลุดจากมือทหารฝ่ายธรรมะเข้าจับกุมได้ทันหลังศึกเพลิงรอบกายนาจาค่อยๆม้วนกับสามเสียนหกกรเลือนหายเหลือเพียงร่างปกตินาจาหอบเบาๆแววตาสงบเขากล่าวช้า
ชัยชนะในศึกนี้เป็นของฝ่ายธรรมะแต่หากไม่เคยมีฝ่ายอธรรมตั้งแต่ต้นก็คงไม่มีใครต้องเจ็บปวดเพียงเพื่อปกป้องสิ่งดีงามไม่มีใครต้องถืออาวุธไม่มีใครต้องออกศึกและโลกคงงดงามอย่างที่มันควรจะเป็นถ้านิทานของบัวเสียงฟ้าทำให้คุณยิ้มนิดๆฝากกด Subscribe ไลค์แชร์และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะทุกการกดของคุณคือกำลังใจที่ทำให้บัวเสียงฟ้าเล่าเรื่องราวดีๆต่อไปได้เสมอค่ะแล้วพบกันในตำนานตอนต่อไปนะคะ